สวัสดีค่ะลดานานาพันธ์ค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ลดาจะพาเพื่อนๆมาใช้น้ำหมักกันนะคะน้ำหมักที่เราหมักไว้เมื่อคลิปก่อนเนาะคือพี่หมักไว้หลายถังค่ะคลิปที่หมักให้ดูนั้นคือเป็นถังใหม่แต่พี่จะใช้ถังเก่าที่หมักได้ที่แล้วนะคะมาให้เพื่อนๆดูว่าเวลาใช้เราใช้กันยังไงเนาะโดยที่พี่จะใช้กับแมงลักนะคะจะได้รู้ว่าเรามีวิธีการใช้ยังไงนะคะน้ำหมักของเราใช้กับแปลงแมงลักยังไงเนาะอันนี้คือแมงลักที่พี่ตัดยอดตัดดอกเขาออกไปรอบนึงแล้วค่ะเพราะว่าเขามีดอกแก่แล้วนั่นเองเนาะเราก็ตัดดอกแก่เขาออกแล้วทีนี้เราก็จะบำรุงต้นเขาใหม่ให้เขาแตกยอดให้ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เราได้เก็บอีกรอบหรือว่าเก็บได้นานๆนั่นเองนะคะเพื่อนๆก็คือเวลาที่เราตัดยอดหรือว่าตัดช่อดอกแก่เขาทิ้งไปหมดแล้วอะค่ะคือยอดใหม่เขาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราก็เลยจะบำรุงเขาเพื่อให้เราได้ยอดใหม่สวยๆนั่นเองเนาะมาดูว่าน้ำหมักที่หมักแล้วอะเราใช้กันยังไงนะคะเราก็ต้องทำการถอนหญ้าแล้วก็พรวนดินเขาก่อนนะคะก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยหรือว่าจะใส่น้ำหมักเนี่ยค่ะให้เราถอนหญ้าแล้วก็พรวนดินก่อนเนาะแล้วค่อยทำขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะพอถอนหญ้าเสร็จนะคะจากนั้นก็ให้เราพรวนดินเนาะพรวนดินเสร็จเราก็รดน้ำนะคะเพื่อนๆรดน้ำเขาเพื่อให้ดินชุ่มนิดนึงนะคะทำไมพี่ถึงให้รดน้ำก่อนที่จะใส่น้ำหมักเพราะว่าเวลาเราราดน้ำหมักลงไปอะค่ะเขาก็จะกระจายตัวได้ดีนะเขาก็กระจายไปตามน้ำที่เราลดลงไปก่อนนะคะเขาก็จะซึมตามน้ำที่เราราดลงไปก่อนหน้านั้นเลยเพราะถ้าเราใส่ตอนดินแห้งเนาะเขาก็จะกระจุกอยู่ที่เดิม ไม่รู้กลัวใครแย่งพูด สลินรัว เขาจะกระจุกไม่กระจายตัวนั่นเองนะคะเราก็เลยต้องรดน้ำเขาก่อนเนาะก่อนที่เราจะใส่น้ำหมักอะค่ะโอเคเนาะค่ะเดี๋ยวมาดูเลยนะว่าพี่พอรดน้ำเสร็จแล้วพี่เอาน้ำหมักมาใส่นะคะจะเป็นยังไงเนาะคือพี่ก็จะคนเขาก่อนนิดนึงค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเขานอนก้นเนาะคือพี่ไม่ได้ใช้บัวในการรดราดนะคะพี่ก็เลยจะคนได้เนาะแต่ถ้าใครจะใช้บัวหรือว่ากลัวมันอุดตันของเรานะคะ เราก็ไม่ต้องคนเขาเนาะเอาน้ำใสมันไปใช้ได้เลยนะคะโอเคเข้มข้นดีจัง หลังจากนั้นก็ตักใส่ถังชึบก็จะใช้เยอะหน่อยค่ะเพราะว่าแปลงเขาก็ใหญ่อยู่เนาะโอเคมาดูนะคะพี่ใช้ยังไงเนาะพี่ก็ตักนะคะแล้วก็ราดไปตามร่องเขานะคะราดให้รอบๆนะคะไม่ต้องให้ชิดโคนนะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าถ้าโดนต้นหรือว่าโดนใบอ่ะคือน้ำหมักเราก็มีความเข้มข้นอยู่เพราะว่าพี่ไม่ได้ผสมน้ำเลยพี่เอาที่ตักออกมาจากที่หมักเสร็จอ่ะมาราดเลยนะคะพอหลังจากราดตัวนี้เสร็จคือพี่ก็จะรดน้ำอีกรอบเพราะอะไรเพราะว่าก็เพื่อลดความเข้มข้นของเขาด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือทำให้เขากระจายตัวได้ดีนะคะก็คือเราก็ราดไปตามช่องว่างหลังจากที่เราพรวนดินแล้วเนี่ยค่ะราดไปตามช่องว่างเขาเลยนะหลังจากที่เรารดเสร็จแล้วนะคะคือถ้าเผอิญว่ามันโดนต้นหรือโดนใบเขาบ้างก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเพราะว่าเราจะรดน้ำเขาเพื่อล้างอยู่แล้วนะคะรดน้ำรอบ2นี้ก็เพื่อล้าง
ที่เราอาจจะโดนต้นหรือโดนใบเขานะคะล้างน้ำหมักออกเนาะเพราะว่าน้ำหมักเราก็มีความเข้มข้นสูงนะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อให้น้ำหมักของเรากระจายไปได้ทั่วแปลงดินได้ดีนั่นเองนะคะเพื่อให้ต้นพืชเราได้รับน้ำหมักทั่วๆกันทุกต้นก็คือรดน้ำก่อนแล้วก็ค่อยใส่น้ำหมักพอใส่น้ำหมักเสร็จรดน้ำตามอีกทีนึงนะคะอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเนาะสำหรับวิดีโอนี้นะคะในการดูแลต้นแมงลักตัดแต่งยอดใหม่เนาะเพื่อให้กลับมาสวยงามให้เราได้เก็บกินอีกรอบนึงด้วยการใช้น้ำหมักชีวภาพจากมูลสัตว์นะคะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ก็คงจะต้องลาทุกคนไปเท่านี้ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะค่ะอันนี้เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะหลังจากที่ใส่น้ำหมักไปประมาณ 4-5 วันเนาะยอดเขามาแล้วนะคะทุกคนเขียวอวบสวยหอมนะคะมาครบทุกอย่างเลยเนาะคือต้องรีบถ่ายเพราะว่ายอดโดนสอยไปใส่แกงบ้างแล้วนะคะนั่นเองนะประสิทธิภาพของน้ำหมักบ้านๆธรรมดาของเรานะคะสามารถทำงานได้ให้แมงลักของเราสวยได้อย่างนี้นี่เองนะคะโอเคเนาะ